สบายดีนักเรียนทุกคนสำหรับมื้อนี้อาจารย์จะมาสอนวิธี USB ไว้ลง Windows กันเนาะก่อนอื่นหมดเฮาเปิดโปรแกรม Windows 7 USB DVD ขึ้นมาจากนั้นเฮาก็จะกะเกี่ยมไฟล์ Windows ที่เราจะเอามาเบิร์นหรือเอามาเขียนลง USB ของเราทีนี้อาจารย์เอาไฟล์ไว้อยู่หน้า Desktop ดูอย่างอาจารย์เปิดให้เบิ่งอันนี้คือไฟล์จาก Desktop Windows 10พอเลือก Windows แล้วให้เราคลิกคำว่า Open จากนั้นเราจะเห็นดังหน้าต่างที่มันขึ้นมาให้จากนั้นเรากด Next ไปในกรณีนี้ถ้าเราใช้ USB เราก็ต้องเป็น USB แต่ถ้าเป็น DVD เราก็ใช้ DVD และในตัวอย่างอาจารย์ก็จะได้เอา USB ที่เป็น16 กิกเสียบเข้าคอมพอเมื่อเสียบเข้าคอมแล้วเราจะสังเกตเห็น USB เราอยู่ในdevice ของเราเนาะจากนั้นแล้วเราก็กด USB DVD ในนี้ถ้าเรามีหลายอันเราสามารถเลือกได้แต่นี่อาจารย์ใช้อันเดียวคือ16 กิกแต่เหลือ14 กิกปลายตัวแน่ๆจากนั้นเราเลือกคำว่า begin in copying มันจะถามให้เราลบเราก็ลบเลยแต่ถามอีกเราก็คลิก yes จากนั้นไม่ได้ให้เรารอท่าจนกว่ามันจะสำเร็จพอได้นี่ตัวนี้ก็จะเฮ็ดไปแบบไวๆเลยเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเมื่อสำเร็จแล้วเขาจะไปเบิ่งว่าอุปกรณ์ที่เราเฮ็ดนั้นได้แล้วบ่ในตัวอย่างนี้ Windows ของเราจะถูกโหลดเข้ามาไว้ใน USB แล้วสำหรับผู้ใดที่ยังคล่องคาใจสามารถไปเบิ่งวิดีโอกลับคืนได้